ท่านผู้ชมครับเมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิตอนที่128ที่ออกอากาศวันที่11เดือนมีนาคม2565ถ้าท่านผู้ชมตามเรื่องนี้อยู่จะจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วผมวิพากษ์วิจารณ์กระทรวงการต่างประเทศไทยว่าทำตัวเป็นหมาชิวาว่าคอยรับใช้อเมริกาเห่าอเมริกาไม่พอใจอะไรก็จะให้หมาชิวาว่าซึ่งมีหลายตัวเมืองไทยก็เป็นตัวหนึ่งญี่ปุ่นก็เป็นหมาอีกตัวหนึ่งแต่ญี่ปุ่นจะเป็นพันธุ์ชิบะก็ปรากฏว่าหลังจากนั้น5วันต่อมาปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศไทยทนไม่ไหวนะโดยนายดอนปรมัตถ์วินัยหรือเฮาเลียนดอนก็เลยให้คุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศออกมาชี้แจงกรณีที่มีการเสนอข่าววิพากษ์วิจารณ์หลักๆแล้วก็คือออกมาตอบโต้สิ่งที่ผมพูดจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะเอาคุณธานีเนี่ยมาเป็นพระเอกในเรื่องนี้เพราะว่าผมเห็นใจคุณธานีเป็นข้าราชการประจำนะฮะอีกไม่กี่ปีก็เกษียณแล้วแต่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของนายก็คือนายดอนปรมัตถ์วินัยซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ร่วมกันแล้วก็รับกันไปแล้วกันทั้งคุณดอนและคุณธานีนะฮะแสงรัตน์หลักๆแล้วเนี่ยประเด็นที่คุณธานีและคุณดอนเอาคุณดอนดีกว่าคุณดอนเป็นคนที่เดือดร้อนมากจากรายการของผมเมื่อวันที่11เดือนมีนาคมตอนที่128คุณดอนก็เลยมีคำสั่งให้คุณธานีออกมาชี้แจงนะฮะเรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์เอกสารอินโดแปซิฟิกท่าทีของอเมริกาและกรณีสถานเรื่องความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนโดยหลักๆแล้วเนี่ยคุณดอนให้คุณธานีพูดบอกว่ายุทธศาสตร์ของอเมริกาอินโดแปซิฟิกจัดทำขึ้นคือพูดง่ายว่าโยนขี้ไปให้อเมริกาว่าอเมริกาเป็นคนจัดทำคนเดียวเพื่อเป็นแนวทางนโยบายของอเมริกากับแต่ละภูมิภาคเอกสารประมวลขึ้นมาไม่ใช่ความตกลงระหว่างประเทศอย่างใดประเทศไทยท่านผู้ชมครับเขายืนยันตรงนี้และรัฐบาลไทยจึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเอกสารฉบับนี้ไม่มีหน่วยงานใดรับรองหรือรับรู้เอกสารฉบับนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมจะตอบตอนท้ายท่านผู้ชมจำไว้นะนี่คือข้อแก้ตัวเขานะว่าไอ้การที่มีการประกาศออกมาโดยโจไบเดนว่ามีพันธมิตรที่จะมาเข้าร่วมนี่เป็นมีฟิลิปปินส์มีญี่ปุ่นมีเกาหลีใต้นะฮะมีออสเตรเลียนะฮะแล้วก็มีอังกฤษแล้วก็มีไทยด้วยเขาบอกว่านี่เป็นการกระทำของอเมริกาฝ่ายเดียวโดยไทยไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องเอกสารไม่มีหน่วยงานใดของไทยลงนามรับรู้เอกสารฉบับนี้นะครับท่านผู้ชมครับส่วนเรื่องของการแถลงการร่วมนะฮะระหว่างไทยอเมริกาในปี 2562 นะฮะว่าโดยเป็นการพันธมิตรด้านการป้องกันประเทศโดยที่พลเอกประยุทธ์นั้นเซ็นชื่อร่วมกับนายเอสเปอร์เป็นรัฐมนตรีกลาโหมในยุคนายทรัมป์คุณดอนก็ให้คุณธานีบอกว่าเป็นเพียงการแสดงวิสัยทัศน์ร่วมย้ำเป็นพันธมิตรเสริมสร้างความสัมพันธ์เป็นแนวทางความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมทั้งสองฝ่ายไม่มีข้อผูกมัดใดๆที่จะมีเกิดขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพราะไม่ได้เป็นสัญญาก็คือพูดง่ายๆว่าตราบใดถ้าไม่มีการเซ็นสัญญาแล้วจะกอดคอกินเหล้ากันแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ชูกำปั้นแล้วบอกเฮ้ยเอาเลยมาร่วมกันดีกว่านะมาร่วมกันกระทืบจีนหรือมาร่วมกันที่จะสร้างพันธมิตรอันนี้ขึ้นมาเพื่อต่อต้านอิทธิพลของจีนตราบใดถ้าไม่มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเนี่ยคุณดอนก็บอกว่าอันนี้ทำได้ไม่เป็นไรหรอกไม่เสียหายอะไรผมไม่รู้ว่าคุณดอนใช้ตรรกะอะไรที่มาคิดในเรื่องนี้นั้นผมเคยยกตัวอย่างท่านผู้ชมฟังถ้าสิ่งที่คุณดอนพูดจริงเนี่ยผมถามท่านผู้ชมและคุณธานีและคุณดอนถามอย่างตรงไปตรงมาเลยอุปมาประไมยเหมือนนักเลงใหญ่คนหนึ่งในซอยชวนบอกว่าเฮ้ยเราต้องรวมพลกันเพื่อไปกระทืบนักเลงใหญ่คนหนึ่งอีกซอยหนึ่งเอามาดิเฮ้ยเอาไทยเข้ามาด้วยปรากฏว่ามีการรวมพลอย่างนั้นจริงและมีการเอ่ยชื่ออย่างนั้นจริงประชาชนก็รู้กันหมดประชาชนคือประชาคมโลกเขารู้กันหมดแล้วมีไทยด้วยแล้วคุณดอนบอกว่าแล้วคุณธานีบอกว่าไม่ได้มีการเซ็นเอกสารใดๆเพราะฉะนั้นแล้วไทยไม่รู้เรื่องคุณไม่รู้เรื่องได้ยังไงเมื่อเขาชวนคุณถึงคุณไม่ได้ตอบรับแต่ว่ามีชื่อคุณปรากฏที่คุณต้องทำคือคุณต้องยกมือแล้วคุณต้องบอกกับหัวหน้าอันธพาลคนนั้นบอกเฮ้ยผมไม่ยุ่งได้ไหมเรื่องนี้ถอนผมออกมาเพื่อที่เขาจะได้บอกว่าเฮ้ยตกลงไม่มีดอนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วพวกเราไปแค่นี้แต่คุณเงียบนี่คือกฎหมายปิดปากท่านผู้ชมครับแล้วคุณดอนครับก็คือคุณเงียบคือคุณยอมรับใช่ไหมล่ะเอาละไม่เป็นไรคุณธานีแสงรัตน์แล้วคุณดอนพูดบอกว่าการออกเสียงสนับสนุนชาติกรณีสถานการณ์ความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครนของไทยอยู่บนพื้นฐานความเป็นเอกราชและอธิปไตยของไทยโอ้โหท่านผู้ชมครับภาษาการทูตเนี่ยนะแม่งเหมือนผายลมทางปากเลยก็คือเหม็นคลุ้ง
แต่ว่าฟังดูฟังได้นะฮะเหม็นคุ้งไปหมดนะฮะคือเขาพยายามเน้นว่าประเทศไทยเนี่ยต้องเคารพกติการะหว่างประเทศให้ความสำคัญกับอำนาจอธิปไตยของทุกประเทศเท่าเทียมกันไม่ว่าใหญ่หรือเล็กท่านผู้ชมจำไว้นะคุณธานีรับคำสั่งคุณดอมาแล้วบอกว่าประเทศไทยเคารพกติการะหว่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับอำนาจอธิปไตยของประเทศเท่าเทียมกันไม่ว่าใหญ่หรือเล็กเดี๋ยวผมจะเอาประเด็นนี้มาพูดกันตอนจบท่านผู้ชมครับผมมีความเห็นอย่างนี้อีกประการหนึ่งคุณธานีก็พูดต่อเนื่องจากประเทศต่างๆทั่วไปกำลังประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์ความขัดแย้งของรัสเซียและยูเครนสำหรับไทยนั้นต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันต่อ GDP สูงที่สุดประเทศหนึ่งได้รับผลกระทบทางด้านพลังงานราคาสินค้าและเงินเฟ้อซึ่งรัฐบาลได้ทำทุกวิถีทางเพื่อจะบรรเทาผลกระทบความขัดแย้งกับประชาชนคนไทยอย่างเต็มที่แล้วและไทยก็สามารถจะผ่านวิกฤตนี้ได้ด้วยความร่วมมือทุกภาคส่วนท่านผู้ชมจำคำพูดตรงนี้ไว้นะคือทุกคำพูดของคุณธานีแสงรัตน์ซึ่งได้รับคำสั่งจากคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยท่านผู้ชมครับผมจะฉีกออกเป็นชิ้นๆเลยว่าคุณนี่โกหกตอแหลเก่งจริงๆคนที่ไม่รู้เรื่องหรือไม่เข้าใจเหตุการณ์ต่างๆไม่รู้รายละเอียดก็จะเห็นด้วยคุณแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำพูดของคุณกับการกระทำของคุณซึ่งผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเป็นข้อๆนะฮะแล้วจะเห็นได้ชัดว่าที่ผมพูดนั้นไม่ผิดคุณธานีครับคุณดอนครับจากคำพูดของพวกคุณคงคิดว่าผมโง่หรือคนไทยไม่มีสมองไม่รู้เรื่องการต่างประเทศไม่รู้ธรรมเนียมการทูตจับแพะมาชนแกะเพราะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นมันต้องคนในกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้นถึงจะเชี่ยวชาญรู้เรื่องยกตัวอย่างง่ายๆท่านผู้ชมครับเอกสารยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเป็นนโยบายยุทธศาสตร์ของสหรัฐแล้วคุณอ้างบอกว่าจัดทำขึ้นมาฝ่ายเดียวประเทศไทยไม่รับรู้ไม่รับทราบแต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดท่านผู้ชมครับเอกสารฉบับนี้มันเป็นใบเสร็จไปแล้วที่จะเช็คบินได้ว่าคุณเลือกข้างสหรัฐเมื่อเขาเผยแพร่ออกมาจริงๆไม่ใช่เมื่อเดือนที่แล้วคือกุมภาพันธ์ 2565ตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2565แต่กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมสหรัฐเขาเผยแพร่มาแล้วตั้ง 2-3 ปีแต่คุณเสือกนั่งเฉยเหมือนกับที่เขาจะชวนคุณไปเป็นนักเลงอันธพาลไปเที่ยวตีคนโน้นตีคนนี้แล้วเขาใส่ชื่อคุณเข้าไปบอกคุณร่วมด้วยแล้วคุณก็บอกว่าเป็นยุทธศาสตร์ของอเมริกาหรือนักเลงโตอันธพาลกุ้ยระดับโลกเป็นคนคิดขึ้นมาเองแล้วทำขึ้นมาเองแต่คำถามคือแล้วคุณเสือกเฉยทำไมอ่ะถ้าคุณไม่ใช่เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าคุณไม่ใช่ต้องการที่จะมาร่วมเพื่อคัดค้านจีนจริงๆเนี่ยคุณเฉยทำไมคุณต้องปฏิเสธเข้าไปสิว่าเฮ้ยอเมริกาไทยไม่ได้เป็น1 ใน 5พันธมิตรใกล้ชิดทางการทหารสหรัฐแล้วก็ไม่ได้คิดจะเป็นพันธมิตรหลักนอกเนโตซึ่งจริงๆแล้วเขาดึงไทยเข้าไปในลิสต์นี้ตั้งแต่ปี 2546 แล้ว19 ปีที่แล้วตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชคุณดอนคุณต้องบอกเข้าไปสิว่าสถานการณ์มันโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วจากเมื่อ 19-20 ปีที่แล้วไทยยังเป็นมิตรอเมริกาอยู่แต่ไม่ได้ปรารถนาจะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดทางการทหารด้วยเพราะไทยเป็นประเทศที่ดำเนินนโยบายเป็นกลางไม่ได้เป็นศัตรูกับใครให้คุณดอนแต่คุณเสือกไม่ทำเพราะมาอีกข้อเนี่ยหนักเลยคุณอ้างว่าการแถลงการวิสัยทัศน์ร่วมระหว่างไทยกับสหรัฐ 2562 ว่าด้วยการพันธมิตรในการป้องกันประเทศคุณบอกว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ร่วมย้ำความเป็นพันธมิตรเสริมสร้างความสัมพันธ์และเป็นแนวทางการร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหมสหรัฐและของไทยไม่มีข้อผูกพันใดๆที่จะมีขึ้นกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและไม่ได้เป็นสัญญาหรือความตกลงในรูปแบบใดทั้งสิ้นคุณดอนคุณนี่อ้างเลยนะว่างานนี้เนี่ยเนื่องจากไทยไม่ได้ตกลงอะไรด้วยกันเป็นการแถลงฝ่ายเดียวแต่คุณดอนผมจะกระโดดข้ามไปนิดหนึ่งท่านผู้ชมครับตามผมมาแล้วคุณดอนไอ้ปฏิญญาสัญญาเนี่ยที่นายกรัฐมนตรีไทยและคุณดอนก็ไปด้วยที่ประชุมกันที่เมืองซันย่าก่อไหหลำว่าด้วยเรื่องการบริหารจัดการลำน้ำโขงใน6ประเทศซึ่งมีจีนมีไทยมีพม่ามีเวียดนามมีลาวมีเขมรกัมพูชาปฏิญญาสัญญานี่มีการเซ็นกันแล้วมีข้อตกลงแล้วไม่ใช่เหรอใช่แต่พอเมืองไทยที่ต้องเข้าสภาต้องดำเนินการต่อกลับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมในด้านหนึ่งพอคุณได้เปรียบคุณก็บอกว่าไม่มีข้อตกลงอะไรกันทั้งสิ้นเราไม่ได้มีการสัญญากันแต่ในด้านหนึ่งอีกประเด็นอีกข้อเท็จจริงหนึ่งแล้วไอ้ที่คุณไปเซ็นกับเขากับจีนกับเขมรกับลาวกับกัมพูชากับพม่าเซ็นกันเรียบร้อยแล้วในที่เขาเรียกว่าปฏิญญาสัญญาแต่คุณเสือกไม่ปฏิบัติตามเหตุผลที่ไม่ปฏิบัติตามเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเพราะอะไรท่านผู้ชมครับผมถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าพลเอกประยุทธ์กับมาร์คเอสเปอร์รัฐมนตรีว่าการกลาโหมสหรัฐในขณะนั้นมาถ่ายรูปจับมือเฉยๆที่เขียนไว้ในแถลงการนั้นไม่ได้ผูกมัดอะไรเลยไม่ได้สัญญาอะไรไม่ได้ตกอะไรถ้าไม่ได้ผูกมัดไม่ได้สัญญาไม่ได้ตกลงแล้วจะเซ็นชื่อจับมือถ่ายรูปแถลงข่าวกันทำไมแล้วคุณดอนรู้ใช่ไหมว่าไอ้รูปนี้เนี่ยสถานทูตอเมริกาเป็นคนปล่อยออกมา
คุณเนี่ยไม่อยากจะปล่อยเพราะเดี๋ยวคุณจะโดนไม้หน้าสามตีแสกหน้าว่าคุณไปแอบงุบงิบทำอะไรกันแต่ปรากฏว่าไอ้เพื่อนรักคุณที่เป็นเจ้านายคุณที่คุณเป็นหมาชิวาว่าเขาเนี่ยเสือเป็นคนปล่อยรูปนี้ออกมาเองเพื่อสร้างความวุ่นวายขึ้นมาคุณธานีครับคุณดอนครับคุณคิดว่าผมเนี่ยสนธิริมทองกุลกับคนไทยเนี่ยกินหญ้าหรือกินข้าวอ่านหนังสือไม่ออกตีความไม่เป็นหรือยังไงผมก็ไม่ได้เรียนน้อยกว่าคุณนะแล้วผมมั่นใจว่าความรู้เรื่องในโลกนี้และภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยผมสูงกว่าคุณเยอะแยะสรุปท่านผู้ชมครับนี่คือการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้านเข้าไปร่วมกับนาโต้ภาค2จนประเทศชาติบ้านเมืองประชาชนคนไทยประสบกับสภาวะบ้านแตกสลายขาดเหมือนอย่างที่ชาวยูเครนกำลังเผชิญหน้าอยู่ทุกวันนี้ท่านผู้ชมครับคุณดอนครับคุณธานีครับวันสองวันที่ผ่านมานี้อเมริกาออกมาประณามพม่าว่าพม่าเนี่ยเป็นผู้ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาคุณไม่รู้สึกผิดสังเกตบ้างเหรอว่าทำไมถึงบอกมาตอนนี้นั่นคือการสร้างความชอบธรรมที่ให้อเมริกาจะส่งเรื่องส่งราวต่างๆมาช่วยเหลือคนกลุ่มน้อยชนกลุ่มน้อยหรือรัฐบาลขององซานซูจีซึ่งกำลังต่อสู้รัฐบาลพม่าอยู่นอกจากนั้นแล้วอเมริกาเนี่ยยังส่งหมาชิบะมาแบ่งกล้ามทำตัวเป็นซูโม่สวมบทนักเลงคุมคิวมอเตอร์ไซค์ท่านผู้ชมครับคุณดอนครับผมเอาข้อมูลที่หนังสือพิมพ์ไทยไม่มีเอามาให้คุณดูนักข่าวอาวุโสและศูนย์ข่าวผมที่อยู่เชียงใหม่ติดตามเรื่องพม่าตลอดได้เริ่มรายงานแล้วว่าญี่ปุ่นเริ่มออกหน้าแสดงบทบาทเป็นสะพานเพื่อเชื่อมโยงการคุยระหว่างฐานพม่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ท่านผู้ชมครับใช้ประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เป็นฐานในการคุยเฮ้ยมึงมาใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการคุยได้ยังไงทูตพิเศษญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยชื่อนายโยเฮอิซาซากาวะเป็นประธาน Japan Nippon Foundation จริงๆก็เป็นส่วนต่อเติมของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นที่กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นไม่ยอมรับแต่นายคนนี้มีหน้าที่ไปเจอคนโน้นคนนี้ผมเอารูปให้ดูแอบถ่ายมาคนที่กำลังเอามือจับศีรษะอยู่คือพลเอกเจ้ายอดศึกประธาน RCSS คนประชุมก็มีซอมูตูเซโพประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU คูอูเรประธานพรรคก้าวหน้าแห่งชาติกะเหรี่ยงแดงนอกจากนี้ยังมีอูอ่องไหนอูและอูละหม่องได้เดินทางมาร่วมประชุมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนายโยเฮอิซาซากาวะยังได้ร่วมประชุมกับตัวแทนคณะทำงานซึ่งเป็นองค์กรตัวแทน10กองกำลังชาติพันธุ์ที่ได้เซ็น NCA แล้วเข้าประชุมมีใครบ้างท่านผู้ชมมีขุนโอกะประธานองค์กรปลดปล่อยชาติปะโอพันเอกจ่ายเงินเลขาธิการ RCSS ดอมิซูบวินกรรมการแนวร่วมประชาธิปไตยของมวลนักศึกษาชาวพม่านะฮะท่านผู้ชมผมเอารูปไปคือดูแล้วฮะซอมูตูเซโพกลางประธาน KNU ขุนโอกะประธาน PNLO แล้วนี่คือรูปนายโยเฮอิซาซากาวะซาซากาวะนี้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของญี่ปุ่นมานานแล้วเคยเข้าไปพบกับประธานาธิบดีเต็งเซ็งมาจนถึงยุคองซานซูจีแล้วเข้ามาถึงยุคมินอองไลน์หรือจะพูดอีกในหนึ่งว่ามูลนิธินิปปอนฟาวเดชั่นกระทำตัวเหมือนกับเป็น CIA ของญี่ปุ่นคร่ำวอดในเรื่องของพม่าท่านผู้ชมครับตลอดเวลา1 ปีของรัฐประหารรัฐยะไข่เป็นพื้นที่เดียวในเมียนมาที่ไม่มีสถานการณ์ก่อการร้ายหรือเคลื่อนไหวหรือการต่อต้านทหารเกิดขึ้นประเด็นที่สำคัญที่สุดการปรากฏตัวของตัวแทนอย่างไม่เป็นทางการญี่ปุ่นที่เรียกเอากลุ่มชาติพันธุ์ในพม่าที่มีปัญหาความขัดแย้งกับรัฐบาลพม่ามาพูดคุยในประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่ในเวลาที่อ่อนไหวอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะสมเลยและพูดคุยยังไม่ทันครบเดือนเลยอเมริกาออกมาประณามพม่าแล้วว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญานี่เป็นเรื่องภายในพม่าเขาท่านผู้ชมเข้าใจยังมันสอดคล้องกันมากเลยส่งญี่ปุ่นหมาชิบะเข้ามาก่อนแล้วอเมริกาค่อยแถลงด่ารัฐบาลพม่าแล้วก็เชื่อผมท่านผู้ชมจากนี้ไปเกมของเขาก็คือว่าการยุยงส่งเสริมแล้วหาทางที่จะส่งอาวุธมาให้พวกชาติพันธุ์ต่างๆที่พูดคุยกันรู้เรื่องแล้วกับนายซากากาวะซึ่งผมบอกแล้วว่าเป็น CIA ของญี่ปุ่นแต่มาในรูปแบบของประธานมูลนิธินิปปอนท่านผู้ชมเห็นหรือยังรัฐบาลไทยกระทรวงการต่างประเทศฝ่ายความมั่นคงเอาหัวตาไปไล่ปล่อยเขาใช้พื้นที่บ้านเราจังหวัดเชียงใหม่มาทำโน่นทำนี่ได้ตามอำเภอใจสื่อไทยก็ไม่รู้ไม่เห็นทั้งสิ้นรัฐบาลไทยก็ทำปิดตาข้างหนึ่งตอบผมหน่อยเลยครับญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศเดียวที่เข้ามาอยู่บัตรเรื่องนี้จีนเองก็มีผลประโยชน์เศรษฐกิจจำนวนมหาศาลในเมียนมาเข้ามาบทบาทในการขบวนสันติภาพเมียนมาไม่น้อยกว่าญี่ปุ่นแต่ท่านผู้ชมแต่จีนไม่เคยมาใช้เวทีประเทศไทยหรือประเทศที่3ไม่เคยตัวแทนจีนออกเรื่องนี้และดำรงบทบาทไม่ต่ำกว่าโยเฮอิซาซากาวะก็คือในซุนกัวเสียงผู้แทนพิเศษฝ่ายกิจการเอเชียกระทรวงการต่างประเทศจีนผมเอารูปให้ดูจับมือกับองซานซูจีจับมือกับทหารพม่าท่านผู้ชมครับคุณดอนครับคุณอาจจะรู้ข้อมูลนี้ก็ได้แล้วคุณดอนคุณธานีหรือคุณไม่รู้หรือคุณรู้แล้วแกล้งไม่รู้นี่คือใช้พื้นที่ของประเทศไทยเพื่อมาปลุกปั่นชนกลุ่มน้อย
เป็นการกรุยทางตอนแรกเพื่อให้อเมริกาออกมาโจมตีรัฐบาลฐานพม่าว่าฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญาคุณธานีและคุณดอนน่าจะรู้ข่าวนี้แล้วใช่ไหมท่านผู้ชมเมื่อวันเสาร์ที่19มีนาคมนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายฟูมิโอะคิชิดะได้ไปพบนายกรัฐมนตรีอินเดียนเรนทราโมดีเพื่อหวังว่าที่จะให้อินเดียมีจุดยืนในเรื่องยูเครนเหมือนกับเจ้านายตัวเองคืออเมริกาแต่นายคิชิดะก็ผิดหวังเพราะนายโมดีของอินเดียฉลาดกว่านายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเยอะแล้วฉลาดกว่านายกรัฐมนตรีประเทศไทยเยอะทั้งที่ชาติเขาเป็นชาติที่ไม่ได้กินปลาในการแถลงข่าวทั้งคู่ออกแถลงการร่วมปรากฏว่าท่านผู้ชมรู้ว่าไม่มีการแสดงจุดยืนของอินเดียเรื่องที่เข้าข้างญี่ปุ่นออสเตรเลียอเมริกาในเรื่องยูเครนกับรัสเซียทั้งที่อินเดียเป็นหนึ่งในสมาชิกโค้ดคุณดอนครับคุณธานีครับถ้าประเทศไทยกระทรวงการต่างประเทศไทยเป็นหมาชิวาว่าของโจไบเดนญี่ปุ่นก็เป็นหมาพันธุ์ชิบะที่คอยเลียแข้งเลียขาโจไบเดนอเมริกาแล้วคุณธานีครับหลักการที่คุณพูดเรื่องราวบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศของไทยที่ยึดถือมุ่งเน้นความเป็นกลางและรักษามิตรภาพการเป็นมิตรกับทุกประเทศและผลประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่ายอีกทั้งยังอยู่บนพื้นฐานการเคารพกฎกติกาสากลเพื่อการอยู่ร่วมอย่างสันติของโลกไม่ใช่เป็นการออกเสียงเพื่อเอาใจประเทศใดหรือเป็นปฏิปักษ์ต่อประเทศใดนี่คุณกำลังปกป้องรัฐบาลไทยที่ไปออกเสียงในสหประชาชาติเพื่อประณามรัสเซียท่านผู้ชมครับข้อความที่คุณธานีพูดเนี่ยสวยหรูแต่สำหรับคนที่รู้เรื่องนี้ดีรวมทั้งผมด้วยคงจะพูดจาเป็นอย่างตรงไปตรงมานี่คือการผายลมทางปากของพวกท่านผมไม่เคยคิดว่ากระทรวงการต่างประเทศอินเดียท่านผู้ชมจะโง่เขลาเบาปัญญาและโง่กว่าพวกคุณกระทรวงการต่างประเทศไทยที่อยู่บนถนนศรีอยุธยาเขาฉลาดลึกล้ำมีวิสัยทัศน์อย่างแท้จริงโดยการยังงดออกเสียงในการประณามรัสเซียถ้าสิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้องก็แสดงว่ากระทรวงการต่างประเทศและรัฐบาลอินเดียนั้นโง่กว่าประเทศไทยมากแต่แถวบ้านผมไม่ค่อยมีการศึกษาเขาฟังแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยคือสุนัขรับใช้ของอเมริกามาแต่ไหนแต่ไรละทุกยุคทุกสมัยมาจนกระทั่งสมัยที่นายดอนปรมัตถ์วินัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่คุณบอกว่าไทยเคารพกติการะหว่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับอำนาจอธิปไตยของทุกประเทศเท่าเทียมกันไม่ว่าใหญ่หรือเล็กท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะผมพูดตอนต้นมาผมบอกว่าคุณธานีและคุณดอนบอกว่าไทยเคารพกติการะหว่างประเทศให้ความสำคัญและอำนาจอธิปไตยของทุกประเทศเท่าเทียมกันไม่ว่าใหญ่หรือเล็กคุณดอนครับคุณธานีครับคุณพูดผิดพูดใหม่ได้นะเพราะถ้ายึดถือคำพูดคุณแล้วกระทรวงการต่างประเทศไทยคือกระทรวงตลอดตอแหลอยากให้อภัยไม่ได้ถ้าคำพูดที่คุณพูดเมื่อกี้นี้ที่ผมอ้างอิงมันคือสาระสำคัญของการทำงานพวกคุณแล้วถามว่าสมัยยุคสงครามเวียดนามที่สหรัฐอเมริกาใช้ฐานทัพเมืองไทยที่อู่ตะเภาและอุดรเอาระเบิดใส่เครื่องบิน B-52 ไปฆ่าคนลาวคนเขมรและคนเวียดนามถ้าผมจำไม่ผิดในฐานะที่เป็นคนศึกษาประวัติศาสตร์และเรียนมาทางประวัติศาสตร์พวกคุณไม่เคยหลุดปากออกมาเลยสักแอะว่าอเมริกาเป็นประเทศใหญ่แต่ทำไมมารังแกประเทศเล็กๆอย่างเวียดนามลาวเขมรและกัมพูชาเหมือนอย่างที่คุณกล่าวหารัสเซียวันนี้พวกคุณละอายกับใจบ้างหรือเปล่าที่คุณทำเท่ผายลมมาทางปากแล้วคุณยังพูดว่า กติกาดังกล่าวมีความสำคัญอย่างยิ่งกับประเทศไทยเช่นกันการออกเสียงของไทยบนพื้นฐานนี้ที่ร่วมประณามรัสเซียจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นสมควรและรอบคอบแสดงว่าที่อินเดียงดออกเสียงเป็นการกระทำที่ไม่สมควรและไม่รอบคอบใช่ไหมแสดงว่าวุฒิภาวะคุณสูงกว่ากระทรวงการต่างประเทศอินเดียใช่ไหมนอกจากนั้นแล้วคุณจะบอกว่ารัฐบาลไทยมีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของชาติไว้อย่างเต็มที่ซึ่งไม่ใช่ด้วยการเป็นศัตรูกับประเทศอื่นหรือยอมไปอยู่ภายใต้อานัตของประเทศใดท่านผู้ชมผมทวนคำพูดนี้นะคุณธานีแสงรัตน์พูดตามคุณดอนว่ารัฐบาลไทยตระหนักดีว่ามีหน้าที่ปกป้องผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของชาติไว้อย่างเต็มที่ซึ่งไม่ใช่โดยการเป็นศัตรูกับประเทศอื่นหรือยอมไปอยู่ใต้อำนาจของประเทศใดคุณดอนคุณธานีครับที่คุณพูดข้างต้นนั้นคุณไม่อายตัวพวกคุณกันเองเหรอคุณบอกว่าคุณปกป้องผลประโยชน์ที่ดีสุดของชาติอย่างเต็มที่คุณปกป้องอะไรคุณไปถามคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สิรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ว่าผลไม้ส่งออกไปจีนนั้นอุปสรรคปัญหาเต็มไปหมดเพราะคุณได้แสดงท่าทีเป็นหมาชิวาว่าเลียแข้งเลขาอเมริกาที่กำลังออกมาต่อต้านจีนและนี่คือผลพวงที่จีนเขาตอบโต้คุณอย่างเงียบๆหรือจะอีกเรื่องก็ได้คุณดอนคุณรู้เรื่องดีนักเรียนไทยที่เคยไปเรียนที่ประเทศจีนไม่สามารถกลับไปเรียนต่อได้เกือบ 30,000 คนเร็วๆนี้เพิ่งกลับไปได้แค่70 คนเมื่อเดือน2 เดือนที่แล้วอีกเกือบ 30,000 คนกลายเป็นสัมภเวสีทางการศึกษาที่ไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตตัวเองพวกเขาเคยรวมตัวไปร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากคุณดอนคุณก็บอกว่าได้คุยกับหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนให้ช่วยคุณดอนครับแล้วเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวหรือคุณจะไม่เก็ตอีกว่าเขากำลังสั่งสอนคุณอีกเรื่องนึงที่ฮาที่สุดท่านผู้ชมเป็นตลกร้ายแห่งทศวรรษคือคำพูดที่คุณพูดว่าคุณจะไม่ยอมให้ไทยไปอยู่ภายใต้อำนาจของประเทศใดและคุณยังเสือกพูดต่อยว่าการดำเนินนโยบายของต่างประเทศของไทยตั้งอยู่บนพื้นฐานการยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีศักดิ์ศรีในฐานะประเทศเอกราชผมเอาศักดิ์ศรีที่คุณอ้างเนี่ยมาตีแสกหน้าคุณสัก2เรื่องได้ไหมมีเยอะมากเอาเฉพาะ2เรื่องนั้นมันเห็นชัดๆดีกว่าและทุเรศประเทศไทยมีศักดิ์ศรีไหมกระทรวงการต่างประเทศไทยมีศักดิ์ศรีไหมที่คุณปล่อยให้เอกอัครราชทูต EU 27 คนเที่ยวไปกดดันหน่วยงานรัฐบาลไทยเช่นไปจับตาดูการทำงานของตำรวจที่โรงพักซึ่งในขณะนั้นกำลังดำเนินคดีกับพวก3กีบดำเนินคดีกับกลุ่มพวกคุณธนาธรกับหลายข้อหารวมทั้งถูกดำเนินคดีมาตรา112ด้วยหรือว่าอีกประการหนึ่งทูตจาก EU 27 ประเทศเข้าไปกดดันคณะกรรมาการในสภาที่กำลังพิจารณากฎหมายจะออกมาควบคุมจัดระเบียบให้กับองค์กรเอกชน NGO ให้อยู่ลักษณะที่โปร่งใสตรวจสอบได้เข้าไปกดดันทั้งตำรวจเข้าไปกดดันทั้งกรรมาการในสภาทูต EU 27 ประเทศไหนบอกคุณอยู่ยังมีศักดิ์ศรีไงไหนบอกไทยต้องยืนด้วยตัวเองมีศักดิ์ศรีในฐานะประเทศที่มีเอกราชแต่คุณให้กุ้ย27 คนจาก EU ไปเที่ยวรุกรานกดดันกิจกรรมภายในของประเทศไทยไหนแล้วที่คุณบอกคุณเป็นประเทศเอกราชข้อ 5 ที่คุณอ้างว่าไทยต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันต่อ GDP สูงที่สุดประเทศหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์ความขัดแย้งของรัสเซียกับยูเครนจะมีผลกระทบด้านพลังงานสินค้าและเงินเฟ้อคุณต้องทำงานทุกอย่างเพื่อมีผลกระทบน้อยที่สุดไหนๆคุณก็ผายลงมาแบบนี้ผมจะถามคุณคำหนึ่งประเทศอิหร่านโดนสหรัฐอเมริกาบอยคอตแซงชั่นแต่ประเทศอิหร่านก็เป็นมิตรกับประเทศไทยประเทศอิหร่านก็มีน้ำมันที่มีราคาถูกที่หลายประเทศทั่วโลกที่ใช้กันอเมริกายังแอบซื้อน้ำมันจากอิหร่านตอนนี้ EU ซื้อน้ำมันจากอิหร่านทั้งโดนบอยคอตรวมไปจนถึงสิงคโปร์ผ่านทางภาคเอกชนสิงคโปร์แต่เป็นเพราะอเมริกามันบอยคอตอิหร่านคุณดอนคุณคือหมาชิวาว่าของอเมริกาคุณก็บอยคอตอิหร่านไปด้วยคุณดอนครับถ้าคุณไม่ได้อยู่ใต้อานัตใครคุณควรแจ้งรัฐบาลอิหร่านไปสิว่าทำไมเราไม่ซื้อน้ำมันอิหร่านที่ราคาถูกกว่ามีหนำซ้ำท่านผู้ชมครับสายการบินอิหร่านที่ต้องการบินมาประเทศไทยคุณยังสร้างปัญหาให้เขาไหนคุณบอกคุณไปเป็นประเทศเอกราชไงแถวบ้านผมเนี่ยลูกเจ๊กผมเจอเรื่องขัดใจแบบนี้แล้วไม่มีเหตุผลเนี่ยผมต้องขาดถุยไปแล้วนะแต่บังเอิญคุณดอนคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศพวกคุณกระทรวงการต่างประเทศเป็นพวกที่มีวุฒิภาวะที่เหนือกว่าคนไทยทุกคนผมเห็นใจมากนะคุณธานีแสงรัตน์คุณต้องเป็นหมาชิวาว่าคุณดอนที่ต้องทำตามคุณดอนส่วนคุณดอนก็เป็นหมาชิวาว่าของไบเดนที่ต้องการทำตามที่อเมริกาแจ้งมาคุณดอนครับผมจะทบทวนความจำคุณนิดหนึ่งคุณจำได้ไหมว่านายโจไบเดนประกาศบอกว่าจะประชุมกับผู้นำกลุ่มอาเซียนในวันที่ 28-29 ถ้าผมจำไม่ผิดคุณดอนถ้าผมผิดคุณทักท้วงมาหน่อยได้ไหมแต่ผมคิดคุณทักท้วงไม่ได้เพราะผมพูดตรงแล้วข้อมูลผมถูกเป๊ะคุณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศคนเดียวและคนแรกในกลุ่มอาเซียนนอกจากประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นผู้ประสานงานในการประชุมครั้งนี้คุณเป็นคนแรกที่เฮาเลียนรีบประกาศทันทีเลยว่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จะไปเจอไบเดนวันที่ 28-29 แน่นอนหลักฐานมีคุณดอนคุณกระตือรือร้นมากโอ้โหตื่นเต้นมากเจ้านายจะเรียกหมาไปพบแล้วหางกระดิกใหญ่เลยรีบประกาศมาทันทีเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้อีกวันหนึ่งฮุนเซนประกาศบอกว่าไม่ไปพบเหตุผลเพราะว่าผู้นำอาเซียนไม่ว่างกันคุณก็เลยออกมาพูดเสียงอ่อยๆให้สัมภาษณ์ว่ามีการเลื่อนการประชุมเดือนเมษายนอาจจะเป็นเมษาหรือพฤษภาซึ่งฮุนเซนมันก็ตอบสวนกลับมาอีกว่าเมษาพฤษภาฮุนเซนมันไม่ว่างเพราะฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นประธานอาเซียนปีนี้ชั้นเชิงคุณกับฮุนเซนเนี่ยมันคนละเรื่องของคุณมันเด็กอนุบาลมากเมื่อคุณเจอคนอย่างฮุนเซนเจอนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคิชิดะต้อนรับอย่างดีแล้วฮุนเซนก็บอกกองเรือญี่ปุ่น2 ลำจากกองกำลังป้องกันตัวเองมาจอดที่ท่าเรือเรียมที่เมืองเสียนูวิลฮุนเซนก็ไปต้อนรับผู้บัญชาการเรือแล้วก็พูดจางชัดเจนว่ากัมพูชาเป็นกลางใครจะมาเยือนก็เยือนได้แต่ในข้อเท็จจริงกัมพูชาคือคนที่ยืนข้างจีนอย่างเต็มตัวแต่เขาเล่นเป็นคุณดอนคุณเล่นไม่เป็นเลยแค่ฝรั่งแค่อเมริกามาเรียกร้องเท่านั้นคุณกระดิกหางตึ๊กทันทีเลยแล้วคุณก็โดนฮุนเซนเนี่ยสวนกลับคุณก็ไปไม่ถูกเหมือนกันจากไม่กี่วันก่อนหน้านั้นคุณเฮาเลียนมากคุณโอ้ยพูดออกมาเลยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศในอาเซียนประเทศแรกที่บอกว่าจะเอานายกประยุทธ์ไปวันที่ 28-29 คุณนึกว่าคุณเท่ชิบหายใช่ไหมคุณกลายเป็นตัวตลกระวังนะคุณดอนบทตลกของคุณเนี่ยเริ่มเข้าใกล้ในเซเลนสกี้ทุกวันแล้วนะมุกตลกของคุณเนี่ยยิ่งวันยิ่งเทียบชั้นเซเลนสกี้ได้แล้วนะแล้วผมจะบอกเลยคุณดอนอย่างไหมคุณไม่สังเกตความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเลยเหรอ
คุณรู้ถึงภูมิรัฐศาสตร์ของโลกใบนี้ว่ากำลังเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าถ้าคุณต้องการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เป็นประโยชน์กับไทยจริงๆคุณต้องเริ่มปรับตัวให้เข้ากับขั้วอำนาจใหม่ในโลกนี้อย่างจีนและรัสเซียที่กำลังโผล่ขึ้นมาให้รู้ว่าคุณพร้อมจะเป็นเพื่อนเขานอกจากคุณไม่ได้ทำเช่นนั้นคุณยังผูกพันตัวเองกับอันธพาลโลกอย่างอเมริกาและทำตัวเป็นหมายสายพันธุ์คอยรับใช้อเมริกาคุณว่าคุณยึดถือกติกาโลกคุณไม่อายเหรอที่คุณพูดอย่างนี้เจ้านายคุณที่อยู่วอชิงตันดีซีคืออเมริกาคุณรู้ใช่ไหมว่าถูกศาลโลกพิพากษาให้แพ้คดีหลายคดีแต่เจ้านายคุณก็หน้าด้านไม่สนใจบอกว่าศาลโลกไม่มีสิทธิ์จะมาสั่งให้เจ้านายคุณทำตามคำสั่งโลกเพราะอันธพาลอย่างอเมริกามันยึดถือข้อยกเว้นตัวมันเองว่าประเทศมันต้องยกเว้นได้ทุกเรื่องทฤษฎีเขาเรียกว่าทฤษฎี exceptionalism คุณคงได้ยินคำนี้มาเยอะแล้วนี่ไงเจ้านายคุณที่คุณอ้างบอกว่าคุณยึดถือกติกาโลกก็อเมริกาเนี่ยมันไม่เคยยึดถือกติกาโลกคดีศาลโลกพิพากษากับประเทศอเมริกามีตัวอย่างให้ดูตั้งไม่รู้กี่คดีอเมริกาปฏิเสธที่จะยอมรับทั้งหมดนี้คุณดอนเรื่องทั้งหมดนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเงียบๆไปผมถือว่าภารกิจผมจบไปแล้วแต่คุณเสือกออกมาทำเท่ออกมาแถลงตอบโต้มีหนำซ้ำยังเสือกมาสั่งสอนพวกผมว่าใครขอให้ทุกฝ่ายให้ความสำคัญต่อข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนไม่ใช่เรื่องที่ไม่จริงที่ผมยกตัวอย่างให้คุณฟังมีอะไรบ้างที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงสงครามในเวียดนามไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรือไงผลไม้ไทยที่ส่งเข้าจีนไม่ได้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงไงนักศึกษาไทยที่กลับไปเรียนต่อที่จีนไม่ได้เกือบ 30,000 คนไม่ใช่ข้อเท็จจริงหรือไงนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงปฏิญญาสัญญาที่พวกคุณและนายกไปเซ็นรับรองร่วมด้วยนี่คือการเซ็นนะปฏิญาณสัญญาการเซ็นจริงๆนะแต่พอกลับเมืองไทยคุณก็เบี้ยวคนที่ร่วมร่างปฏิญาสัญญาเป็นข้อตกลงในการใช้แม่น้ำโขงร่วมกันทุกวันนี้มีจีนพม่าเขมรลาวเวียดนามที่ร่วมทำให้แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำแห่งสันติภาพไม่มีไทยเข้าร่วมเพราะคุณพ่ออเมริกาของกระทรวงการต่างประเทศคุณคัดค้านเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นตลกร้ายที่6ประเทศที่ใช้แม่น้ำแม่โขงร่วมกันมีประเทศไทยประเทศเดียวที่เสือกไม่เข้าร่วมเพราะคุณพ่ออเมริกากำกับคุณอยู่เบื้องหลังไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้จัดให้คุณสุดซอยเลยก็แล้วกันให้มันปังปูริเย่ไปเลยเมื่อ 21 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมาเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเผยแพร่ภาพข่าวนายอิฟยินีโทมิคินเอกอัครราชทูตรัสเซียต้อนรับหารือกับพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 เกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือระหว่างทบ5กับพันธมิตรในประเทศรัสเซียกิจกรรมต่างๆของการรายงานข่าวต่างประเทศของสื่อของประเทศรัสเซียการลงมือร่วมลงมือลงนามนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการบริโภคข่าวสารของประชาชนโดยรอบด้านและให้ความเท่าเทียมกับรัสเซียท่านผู้ชมครับคุณดอนครับคุณรู้ใช่ไหมว่าทุกวันนี้เนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของไทยและสถานีโทรทัศน์สื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือไม่ว่าจะเป็นพิธีกรต่างๆที่ออก Facebook ล้วนแล้วแต่เอาข่าวมาจากตะวันตกทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็น CNN ไม่ว่าจะเป็น BBC ข่าวหลายข่าวถูกทั้งตะวันตกเซ็นเซอร์เพราะไม่เป็นประโยชน์กับรัสเซียคุณยอมรับไหมว่าการเดินเกมของทบ5ผมไม่ต้องบอกคุณนะว่าทบ5เนี่ยเป็นของใครการที่ช่องโทรทัศน์อย่างโทรทัศน์กองทัพบกทบ5ยังเห็นว่าคนไทยยังขาดข่าวอีกด้านหนึ่งก็เลยร่วมทำข้อตกลงแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับสำนักข่าวรัสเซียตามข้อเท็จจริงในทุกด้านที่จะเป็นประโยชน์ต่อการบริโภคข่าวสารประชาชนอย่างถูกต้องและคุณดอนรู้มาว่าก่อนหน้านี้สถานีวิทยุช่อง 5 ทบ5มีการร่วมมือลงนามความร่วมมือทางด้านการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวสินค้าการเกษตรกับสำนักข่าวจีนไปแล้วนอกจากรัสเซียกับจีนแล้วก่อนหน้านั้นทบ5ยังจับมืออิหร่านในวันที่ 10 มีนาคมลงนามร่วมกับนายชัยยิด เรซาโนบักตีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารของอิหร่านและของประเทศไทยคุณดอนครับทีวีช่องอื่นรับแต่ข่าวตะวันตกรายงานข่าวตามตะวันตกมีแต่ช่อง 5 ของทบกที่เปิดข่าวสารรอบด้านรายงานข่าวรอบด้านมากขึ้นคุณดอนคุณยอมรับหรือว่าใครก็ตามในกองทัพบกที่คิดเรื่องนี้ต้องถือว่าทันสมัยมากหรือว่ากองทัพบกได้ทำหน้าที่เป็นกระทรวงการต่างประเทศอย่างไม่เป็นทางการและทำหน้าที่ได้ดีกว่าพวกคุณอีกคุณดอนงานนี้เป็นงานตบหน้าพลเอกประยุทธ์และนายดอนแสดงว่ากองทัพไทยไม่ได้เป็นหมาชิวาว่าไม่ได้เป็นแค่ลูกไล่ของอเมริกามีศักดิ์ศรีมีนโยบายทางความมั่นคงรักษาความสมดุลเป็นเอกเทศในตัวเองเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติและประชาชนที่แท้จริงโทรทัศน์รัสเซียถูกอเมริกาแบนอิหร่านถูกพวกคุณแบนตามอเมริกาแต่ทบ5กลับมาจับมือกับรัสเซียและอิหร่านมันยังไงกันแน่ผมยังมีเรื่องเกี่ยวคุณอีกเยอะที่คุณรับใช้อเมริกาในฐานะเป็นหมาชิวาว่าอีกเป็น
แฟ้มผมจะค่อยๆดึงออกมาทีละเรื่องในอนาคตอันนี้ถือว่าเป็นการตอบโต้อย่างหอมปากหอมคอนะก่อนผมจะจบเรื่องนี้ผมมีข้อมูลลับบอกคุณให้คุณรู้จำได้ไหมผมเคยบอกข้อมูลลับคุณไปแล้วว่าท่านนายกฮุนเซนจับมือกับประเทศอิหร่านเพื่อขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยในพื้นที่ทับซ้อนของไทยและอิหร่านตัดสินใจจะส่งกองทัพเรือบางส่วนมาปกป้องผลประโยชน์อิหร่านด้วยเอาละผมจะบอกข้อมูลลับอีกข้อผมรู้มาว่าสีจิ้นผิงกำลังจะบอกปูตินบอกว่าเฮ้ยเราสองคนมาเอเปกกันดีกว่าวงเล็บมากวนตีนพวกคุณไงผมอยากรู้หน้าคุณแล้วก็หน้าพลเอกประยุทธ์ที่ตกเป็นเครื่องมือของอเมริกาเข้าไปร่วมในการที่จะต้านจีนโดยการร่วมกับขบวนการยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกตลอดจนประเทศไทยไปประนามรัสเซียในเวทีโลกของสหประชาชาติผมอยากรู้ผมเชื่อว่าสองคนนี้เขามาส่วนหนึ่งเขาก็อยากจะมาดูหน้าพวกคุณเหมือนกันทั้งนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศว่ากูจะมาประชุมเอเปกตามสิทธิของกูในฐานะประเทศที่อยู่ตามเอเชียแปซิฟิกอยากจะมาดูหน้าคนที่เป็นหมาชิวาว่าให้กับอเมริกาว่ามันเป็นยังไงท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอโทษคุณดอนกับคุณธานีด้วยมันไม่ไหวจริงๆมันไม่ไหวจริงๆแต่ไม่เป็นไรคุณไม่พอใจคุณตอบโต้ผมอีกดอกหนึ่งหรือหลายดอกก็ได้งานนี้ผมจะใช้ตอบโต้กับผมจะใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียโจมตีคุณให้พังทลายไปเลยนะครับ